ค่ายแรกจริงๆของ Silly Fools เนี่ยก็คือ Bakery Music Bakery เหมือนเราไปส่งเดโมให้เขาฟังว่าน่าสนใจเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับมันเฟลตรงที่คนไม่ฟังเราอ่ะบางคนเขานั่งอูดหูอย่างเงี้ยผมไปได้ยินคำหนึ่งจากพี่ป้อมมาก็คือว่าฉันก็มีเพลงฮิตของฉันเสกก็มีเพลงฮิตแบบของเสกซิลลี่ฟูลต้องมีเพลงฮิตแบบซิลลี่ฟูลต่อไปนี้10เพลงต้องฟังได้หมดผมไปกับโตไปที่นครพนมแล้วไปแต่งเพลงนี้กันวันที่ได้ก็คือโทรหาพวกไอ้แปะเราได้เพลงฮิตแล้วอย่าบอกว่ารักอย่าบอกว่าร้องอย่าบอกฉันเลยเกิดอะไรขึ้นวะพี่ผมก็ไม่เข้าใจมันก็เหมือนฟ้าผ่าวันหนึ่งก็บ้านแตกแสลกขาดเลยผมขับรถไปของานเขาทำนะอ๋อไม่เต็มแล้วอะไรเงี้ยมันมีหลายปมเลยนะที่มันต้องแก้กันอีโก้นั่นแหละไปเห็นตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระเจ้ามือเราเร็วเราปุ๊บแต่สุดท้ายโอเคฟังไหมผมจำได้ว่าคอนของพี่หลังหมายถึงของซิลลี่ฟูลส์เหมือนจริงๆมันก็เคยมีมาก่อนหน้านี้ป่ะมีทั้งมีแค่ถ้าเอาจริงๆเลยแบบเดี่ยวๆเลยนะมีแค่3ครั้งก็คือเป็นแฟตไลท์1ครับแล้วก็เป็นสงครามของคนโง่ครั้งที่2แล้วก็มาเนี้ย30 ปี30 ปีแต่ในโพสต์ในการเล่าเรื่องของคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยมันเหมือนกับประมาณว่ามันคือใหญ่ครั้งแรกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่ามันเกิดจากสถานที่ด้วยพวกผมไม่เคยเล่น Impact เลยซิลลี่ฟูลไม่เคยไปเหยียบ Impact เลยจริงเหรอใช่มันก็เลยจริงมันเป็นครั้งแรกของการขึ้นไปเล่น Impact ครั้งแรกแล้วก็เรารู้ว่ามันใหญ่แล้วจำนวนสเกลคนด้วยแหละมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะขายบัตรหมดไหมน้ออะไรอย่างเงี้ยก็แอบหวั่นแต่พอผลตอบรับเราก็ไม่ได้ไปคิดว่าพอตอบรับมาอย่างนี้นี่ก็รีบโกยเลยเอารอบ2รอบ3อะไรเงี้ยไม่เอาก็คือรอบเดียวเอาทั้งตัวเราที่คิดว่ามันดีที่สุดใช่เล่าให้คนดูฟังก่อนเพราะว่าซิลลี่ฟูลส์ณวันนี้ก่อนนะเอาณวันนี้ก่อนคือไลฟ์อัพปัจจุบันก่อนครับไลฟ์อัพปัจจุบันก็จะมีพี่ริมมีพี่หลังมีพี่ต้นแล้วก็มีพี่ต่ออันนี้คือออริจินอลไลฟ์อัพปัจจุบันที่อยู่ณปัจจุบันเอาให้น้องๆเขารู้จักกันหน่อยครับซิลลี่ฟูลส์เมื่อ30 ปีที่แล้วย้อนกลับไปมันเริ่มต้นยังไงครับพี่รันเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมเราเริ่มจากเราเล่นในผับเล็กๆที่หนึ่งที่เป็นเมทัลโซนก็คือผับแนวเมทัลเลยเพลงหนักกะโหลกรุนแรงหูดับตับไหม้เลยอันนั้นคือยุค39ปี39เลยปะก่อนนั้นอีกมันน่าจะก่อนหน้านั้นอีกผมอายุเพิ่ง21 22เองอ้ออยู่เลยแล้วก็เราก็เล่นในผับเดียวกันแต่ผมเล่นอยู่อีกวงนึงชื่อว่า Skyfire แล้วก็มันก็จะมีวง Silly Fool อยู่แต่ตอนนั้นเขาใช้ชื่อว่า Silly Foolish ใช่ก็คือเราอยู่ในผับเดียวกันเล่นคนละวงครับตอนนั้นผมก็อยู่พี่หลังไม่ได้อยู่กับ Silly Foolish มันได้อยู่อยู่ Skyfire ใช่แต่ผมเนี่ยโดยส่วนตัวผมชอบไปแอบฟังไอ้ซิลลี่ฟูลมาเล่นอยู่เพลงหนึ่งชื่อเพลง Easy ของ Antac ครับเพราะมากผมจะชอบไปฟังนี้แต่เพลงอื่นไม่ไหว ปวดหูเล่นอะไรกันไม่รู้ซิลลี่ฟูลิสตอนนั้นมีใครบ้างครับพี่หลังพี่ต้นกับเต้ยเขาเล่นด้วยกันเขาก่อตั้งซิลลี่มาด้วยกัน2คนนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยไอ้นักร้องซิลลี่เนี่ยมันลาบวชแล้วทีนี้มันต้องหานักร้องแบบมาเล่นแทนทีนี้มันก็มีไอ้โอ่งกับไอ้เก่งเนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นเพื่อนกันเนาะไอ้AB Normal ครับแล้วก็มันก็บอกเฮ้ยมีเพื่อนคนนึงเอามาแจมหน่อยอะไรเงี้ยไอ้โตเนี่ยมันเคยขึ้นมาแจมกับวงผมสกายไฟตอนนั้นผมก็บอกซิลลี่ไปว่าเฮ้ยมีไอ้หน้าตามดีด้วยนะแล้วก็มันร้องภาษาอังกฤษโอเคเลยครับแล้วก็มันขึ้นมาแจมเพลงแซนแมนกับสกายไฟตอนนั้นผมก็เลยแนะนำไปด้วยเอาไอ้นี่มาลองไหมล่ะอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ปุ๊บก็มันก็เลยมาเทสกันนะครับแล้วมันก็ไปกันอยู่ด้วยกันก่อนโดยที่พี่หลังก็ยังอยู่สกายไฟอยู่ยังอยู่ผมเข้าคนสุดท้ายฮะแล้วพี่เข้าไปจอยได้ยังไงมือเบสเนี่ยไอ้มือเบสวงซิลลี่ฟูลอันเก่าครับมันเสือกมาชอบไปเที่ยวกับมือกีตาร์กับวงสกายไฟนึกออกไหม
แต่ตัวผมเนี่ยผมไม่ไปผมก็นั่งซ้อมเบสปุ๊บขยันเท่านั้น ครับ ฝึกหนักเลย แล้วก็ทีนี้พอซิลิฟูมันทำเดโมกันปุ๊บเนี่ยแป๊ะมาหาผมที่บ้านเช่าเนาะ ครับ ไอ้หลังมึงเล่นกับกูไหมอะไรเงี้ยแบบมาเล่นซีรีส์ไม่บอกตอนนั้นเราก็ทำวงอยู่เนาะก็บอกไม่เอาดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นผมทำวงกับมือกีตาร์โกยิงเพนแล้วก็ก้างกูฟไรเดอร์เป็นมือกีตาร์อีกคนหนึ่งแล้วก็เป็นนักร้องชายหญิงตอนนั้นกำลังจะทำโรงผับกันแล้วมือกลองคาไลโดสโคปเพื่อนผมสมัยเรียนมัธยมครับผมก็เลยจะทิ้งวงนี้ไม่ได้เพราะตอนนั้นก็จะทำวงนี้แหละก็เลยบอกไอ้แปะว่ากูไปช่วยเล่นได้เดี๋ยวไปช่วยเล่นแล้วก็ปุ๊บอัดเสียงอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่อยู่ด้วยนะอะไรเงี้ยก็คือจะไปช่วยก่อนแปะบอกงั้นก็เอาอย่างนี้ก่อนมาช่วยก่อนผมก็ไปซ้อมกับพวกมันแล้วก็เล่นฝึกจนอัดเดโมอะไรเสร็จเรียบร้อยอ่ะครับก็เอาไปส่งเบเกอรี่คือตอนนั้นผมก็มาในตอนนั้นก็คือยังไม่ได้แบบมาเต็มตัวมาในเหมือนรับจ้างเหมือนเป็นมือปืนห้องอัดใช่แล้วพอไปส่งแล้วมันยังไงต่อทำไมพี่อยู่พี่หลังถึงกลายมาเป็นสมาชิกเต็มตัวได้ยังไงฮะนี่แหละมันก็อยู่ไปเรื่อยๆปุ๊บแล้วมันก็เหมือนโดนมันนวดทุกวันเนาะ แล้วก็อยู่ด้วยกันทุกวันก็แบบหมายถึงโดนชวนอย่างเงี้ยเหรอครับแล้ววงที่ผมทำไม่เสือกเจ๊งวงแตกก็เลยอยู่กับซิลลี่ไปเลยดีกว่าพอจะอยู่กับซิลลี่ปุ๊บเราก็สงสารไอ้บอยเนาะไอ้บอยมือเบสเก่าบอกไอ้บอยงั้นมึงมาเล่นวงเนี้ยมาเล่นสกายไฟเนี่ยแลกตัวกันไปเลยก็คือแลกวงกันแลกวงเลยชอบไปเที่ยวกับมันนักเนี่ยมาอยู่กับมันนี่ไอ้เราก็ไปเล่นกับซิลลี่เลยเราก็เลยยาวเลยแล้วก็อยู่พอตกลงอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บผมก็มาอยู่กับต้นเลยไอ้แปะมาอยู่ที่บ้านเลยก็คือขี่เวสป้ามาแล้วก็มีกระเป๋าใบหนึ่งมาอยู่บ้านมันเลยก็คือจากห้องเช่าย้ายมาอยู่เลยแล้วก็ฝึกซ้อมกันทุกวันอยู่นั่นอ่ะตอนนั้นอัลบั้มแรกขึ้นหรือยังพี่หลังยังก็คือส่งแซมเปอร์เบเกอรี่ที่เป็นรูปเด็กที่เป็นรูปเด็กแล้วที่เป็นกระดาษปอนใช่ไหมเป็นกระดาษแต่มันตอนนั้นรู้สึกจะเป็น EP ป่ะพี่ EP มี3เพลงเองคือตอนนั้นมันเกิดกิจกรรมของเบเกอรี่ว่าถ้าใครขายถึง 20,000 ครับ 20,000 ตลับเนี่ยจะให้ทำอัลบั้มเต็มโดยการทดลองทำเป็น EP อัลบั้มก่อนใช่ก็เลยแบบทำเป็นแซมเปอร์ขึ้นมาก็มี3วงมีผมมีวิเศษนิยมมี Stone Soul ใช่จำได้ตอนนั้นก็ออกมาเป็นแพ็กเกจด้วยกันผมมีต้องไปหาแล้วหมายถึงว่าแสดงว่าค่ายแรกจริงๆของ Silly Fools เนี่ยก็คือ Bakery Music โดยการทำ Sample EP มันไม่ถือว่าเป็นค่ายแรกหรอกเราเหมือนเราไปส่งเดโมให้เขาฟังว่าน่าสนใจเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมอยากรู้ว่าตอนแรกแล้วอยู่ๆพี่ไปคุยกับ Bakery ได้ยังไงหมายถึงแบบ Silly Fools น่าจะเป็นต้นมั้งพี่ต้นใช่ไหมต้นพอผมไม่รู้ตอนนั้นไม่เล่นอย่างเดียวแต่พอมาออกอัลบั้มนี้คือมาอยู่แล้วผมได้มาเป็นกล่องๆเลยลังๆเลยนะเอาไปแจกเพื่อนเฮ้ยเอาไปฟังหน่อยไม่มีใครเอารู้เปล่าพอมาตอนนี้ต้องหลายหมื่นโคตรแพงใช่โคตรแพงม้วนนั้นคือถ้าใครมีนี่มันโคตรแรเลยอ่ะบางคนที่ผมจำได้เฮ้ยม้วนนั้นที่กูให้มึงยังอยู่วะเนี่ย ผมเพิ่งมีโอกาสได้คุยกับพี่สุกี้เมื่อไม่นานผมถามแกเนี่ยนั่งห้องเนี้ยผมถามแกว่าถ้าถามวงดนตรีเพราะว่าวันนั้นคุยกันถึงเรื่องเบเกอรี่ร็อกไงครับแล้วก็ถามกันว่าถ้าถามถึงวงดนตรีที่พี่สุกี้หรือเบเกอรี่ชอบมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแกบอกไม่เอาชอบมากนะแม่เอาเสียดายที่สุดในชีวิต ซิลลี่ฟูแกบอกไม่น่าปล่อยไปเลยตอนนั้นไม่ดูให้ดีซะก่อนไม่ดูของดีแต่หลังจากนั้นพี่ไปออกอัลบั้มเต็มกับแกรมมี่มันก็เหมือนโชคชะตาแหละแล้วเราพอเฟลจากตรงเบเกอรี่มาก็แบบเอาไงล่ะทีนี้มือเล่นผับกันต่ออย่างนี้เหรอหรือบ้านเนี่ยก็เลยแบบลองส่งดูนะส่งแกรมมี่ดูนะไปมอมิวสิกดูไหมแบบอะไรเงี้ยมันก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะอะไรเงี้ยพอส่งปุ๊บน่าจะไม่ผิดเลยวันเดียวได้เลยนะพี่ป้อมเซเยสเลยนะส่งเข้าไปปึ้งวันต่อมาใช่รับเลยใช่ก็ตกใจเลยพวกผมกรี๊ดลั่นบ้านอ่ะวิ่งกันแบบดีใจมากว่าได้แล้วอะไรเงี้ยตอนนั้นเนี่ยก็คือมีพี่หลังพี่ต้นพี่โตแล้วกลองคือใครฮะไอเต้ยอยู่ยังเป็นพี่เต้ยอยู่ใช่แล้วเราก็
มาอยู่กับพี่ป้อม ครับ พี่ป้อมเอาก็เพราะเพลงรอยยิ้มที่โตแต่งไว้ตอนนั้นแกชอบเพลงนั้นแล้วก็เพลงนั้นมันก็เป็นเพลงเหมือนเป็นจุดนิดๆถ้ามองไปลึกๆก็จะเห็นความมีตลาดในตัวเราเพลงนั้นแหละกำลังอยากถามพี่หลังว่าพี่หลังบอกว่ามาจากเมทัลโซนเล่นดนตรีหนักๆอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งถ้าเกิดใครได้ฟังในที่เป็น EP อัลบั้มของเบเกอรี่อ่ะก็จะสัมผัสได้อยู่ว่ามันยังกลิ่นแบบกลิ่นเม็ดใช่มันเป็นแบบกลิ่นอยู่นั้นอยู่เลยนะครับเป็นเมทัลเลยอ่ะแบบรุนแรงแต่พอขึ้นมาเป็นอัลบั้มแรกกับ More Music Candyman ไม่ใช่ IQ ก่อนIQ 180ก่อน IQ เราก็ยังคงความเป็นมาจากเบเกอรี่อยู่ก็ยังหนักหน่วงอยู่แต่ก็เพิ่มความเป็นตลาดขึ้นมาบ้างพยายามเพิ่มต้องเรียกว่าพยายามเพิ่มอยู่ตอนนั้นเรายังหาตัวตนไม่เจอก็ยังหนักอยู่เต้ยทำเพลงก็ทำเพลงอย่างเต้ยทำเพลงสู้ไม่ได้ก็หนักไอ้แป๊ะทำเพลงอะไรมันก็หนักหน่วงหมดอ่ะมันไม่มีเพลงเพราะเลยแล้วมันก็มามีเพลงหนึ่งเป็นไอ้โตทำกีตาร์มาคนเดียวครับคือเพลงเมื่อรักฉันเกิดคือตีกีตาร์โปร่งเพลงนั้นมาปุ๊บพอผมเห็นปุ๊บผมก็เอาแล้วเข้าทางกูแล้วเรียบเรียงตรงแบบนี้ดีกว่าเพราะไปเลยแบบพวกฟิลแบบบิลลี่ไมเออร์อะไรให้มันแบบไปอย่างนั้นดีกว่ามั้งแบบปุ๊บก็มาเถียงกับไอ้เต้ยแหละไอ้เต้ยบอกเฮ้ยทำให้มันเหมือนซาวการ์เด้นแล้วมันจะขายไงซาวการ์เด้นนึกไว้ตีกันยังพยายามยังตัวตนแบบนั้นอยู่ยังอยากดำอยากทำมึนทึกใส่ชุดดำน่ากลัวอยู่อะไรเงี้ยบอกขอเพลงเดียวเลยนะปุ๊บก็เลยออกมาเป็นเมื่อรักฉันเกิดนี่แหละพอออกมามันก็ขายไม่ได้เนาะขายไม่ถึง50,000ตลับด้วยมั้งในยุคนั้นเนี่ยถือว่าน้อยมากเพราะทุกคนขายเป็นล้านแล้วครับขายเป็นล้านปุ๊บแล้วก็พี่ป้อมก็เลยบอกว่าต่อไปฉันต้องเข้ามาดูหน่อยนึงแล้วเพราะว่าแกเจ๋งเนาะแต่ว่าในดูของแกคือแกไม่ได้แตะพวกมาเปลี่ยนอะไรเราหรอกก็คือจะเข้ามาดูหน่อยปุ๊บอะไรแบบทิศทางของมันแบบเพลงเป็นยังไงบ้างคือไม่ใช่มาเสร็จปุ๊บพวกเธอมาอัดปุ๊บพาเจ๊งหมดเลยนี่ว่าก็เลยแบบมาตักเตือนก่อนดูงานดูอะไรเงี้ยก็โอเคแสดงว่าตอนอัลบั้ม IQ 180เนี่ยถือว่ายังไม่ได้ผมเชื่อว่ายังไม่ได้แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการไม่แจ้งเลยพี่งานมี5 งานเนี่ยมั้ยเป็นงานเหมือนงานหลวงอ่ะเขาเรียกงานหลวงนะงานไม่ได้เงินไปเล่นโชว์โปรโมทอย่างเดียวอะแล้วเฟลไหมครับพี่หลังเฟลไหมโคตรเฟล มันไม่ได้เฟลแบบเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เพราะเราก็ยังไม่เคยทัวร์เนาะว่าการทัวร์คอนเสิร์ตมันเป็นยังไงแบบรสชาติมันเป็นยังไงเงี้ยแต่เราแค่รู้สึกว่ามันเฟลตรงที่คนไม่ฟังเราอ่ะบางคนเขานั่งอูดหูอย่างเงี้ยโอ้ยเห็นภาพเลยคือไม่ชอบไม่ว่ายังแบบอูดหูให้เห็นเลยแต่เราก็ต้องมายอมรับที่จริงวงเราจะแตกกันเนี่ยมันช่วงแรกๆเลยคือตั้งแต่ช่วงนี้แล้วใช่ก็คือทะเลาะกันเรื่องเพลงนี่แหละแบบมันจะแตกจะร้าวกันก็ตอนแรกๆเลยเพราะมันไม่ดังอ่ะมันไม่ดังบอกแล้วให้ทำเพราะๆหน่อยหูเนื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เถียงกันเรื่องแบบนี้ไปแต่พี่ป้อมก็ยังให้เดินต่อกับอัลบั้มให้เดินต่อแล้วก็พอมาเดินอัลบั้ม2เนี่ยคือ Candyman เนี่ยปุ๊บผมจำคำหนึ่งได้ที่พี่ป้อมผมก็ติดนะตอนนั้นคือพอเราเป็นคนทำเพลงเนี่ยเราจะติดว่าเราพยายามจะหนีเพื่อเราจะหาความชัดเจนของการเป็นวงเขาเรียกเอกลักษณ์แหละเอกลักษณ์ให้สุดๆว่าถ้าปุ๊บเนี่ยรู้เลยนี่เป็นซิลิฟูอะไรเงี้ยเหมือนหาคาแรคเตอร์แล้วเราก็ไม่รู้ตอนนั้นเราก็คือพยายามโน้ตมี7ตัวเราก็จะพยายามไปหาตัวที่8ที่9เข้ามานึกไหมมันไม่มีอ่ะครับมันมีโน้ตแค่7ตัวนี่แหละครับแล้วก็ผมไปได้ยินคำหนึ่งจากพี่ป้อมมาก็คือว่าแกจะชอบว่าฉันก็มีเพลงฮิตของฉันเสกก็มีเพลงฮิตแบบของเสกซิลิฟูก็ต้องมีเพลงฮิตแบบซิลิฟูผมก็แบบแล้วกูจะฮิตยังไงวะพี่นี่โคตรปริศนาธรรมเลยนะพี่พูดง่ายแต่ผมตีโจทย์ออกพี่เชื่อแบบว่าอะไรป่ะสมมุติว่าผมเอาคอร์ดเพลงเสกโลโซมาเลยผมมาทำเป็นซิลิฟูได้เลยนะนึกออกไหมโดยที่เราไม่ต้องหนีเราใส่เอกลักษณ์เราเข้าไปในนั้น
ปุ๊บโน้ตมันจะหนีไปไหนได้บางคนเขาก็ใช้เนี่ยคอร์ดอย่างเงี้ย ครับ ใช้เป็นพันๆหมื่นๆเพลงแต่ละเพลงก็ไม่เหมือนกันสักอย่างผมเลยบางอ้อเลยอ๋อเราไม่ต้องไปหนีแล้วพอไปคอร์ดนี้กำลังจะสวยไปหาคอร์ดโหมดอีกแล้วไม่เอาแล้วก็คือเอาง่ายๆเอาแพทเทิร์นสูตรสำเร็จที่เขาสำเร็จกันอยู่แล้วเนี่ย ใช่เอามายกมาทั้งกระบี่เลยใช่ถ้าเป็นผมจะมันเป็นเหมือนสูตรสำเร็จมาม่าเอาแค่เส้นมาม่ามาก็ได้ผมก็ทำน้ำผมใส่ไม่ต้องพยายามไปหาเส้นมาม่าแบบอื่นใช่ครับเพราะคนมันกินมาม่าอยู่แล้วใช่แล้วหมายถึงว่ามันใส่อะไรเข้าไปพี่รังไม่พอถึงมือไอ้แปะมือไอ้ต้นเนี้ยครับมาถึงมือผมบ้างไปถึงมือกองบ้างมันเปลี่ยนเลยพี่เพราะว่าเรามีเครื่องปรุงของแต่ละคนพกอยู่ในตัวเองครับพอมาให้ผมใส่เบสผมก็ใส่แบบที่ผมชอบการเรียบเรียงการอะไรอย่างต้นเขาก็มีโน้ตในหัวเขาพอเรามาปุ๊บแล้วเราก็เฮ้ยขยับมึงขยับตรงนี้ให้หน่อยนึงเดี๋ยวกูเติมตัวนี้หน่อยนึงปุ๊บมันก็ออกมาเริ่มกลมแล้วเพราะว่ามันกลายเป็นชุดแคนดี้แมนเนี่ยเป็นชุดที่เราแจมกันเรายืนกัน4 คน4 มุมเงี้ยไอ้โตอยู่นี่ร้องปุ๊บอะไรเงี้ยเราก็เล่นปุ๊บเฮ้ยคอร์ดนี้เข้าทีไว้ล็อกไว้อะไรเงี้ยเหมือนอัดสดไปด้วยเล่นแจมเป็นแจมเซสชั่นไปด้วยแจมเราอยู่กันทั้งวันอ่ะศิลฟูแบบบ้าเล่นอ่ะชาวบ้านแถวนั้นอ่ะก็ฟ้องตำรวจไปหลายรอบเลยนะแม่กับพ่อไอ้แป๊ะไอ้ต้นอ่ะแกเขาเรียกอะไรเอาเท้าไก่หน้าผากลูกชั้นแต่ละคนโอ้โหมันจะไหวกันไหมวะมันทำอะไรกันวะชีวิตมันคงอันนี้คือภาพตอนแคนดี้แมนใช่แต่แคนดี้แมนกลายเป็นอัลบั้มที่ถ้าสำหรับแฟนเพลงน่าจะเป็นอัลบั้มเพราะและแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวของซิลลี่ฟูลส์คือก่อนที่เราจะทำอัลบั้มนี้เราคุยกันว่าต่อไปนี้10 เพลงต้องฟังได้หมดคือเริ่มกันใหม่หมดเราลื้อนะเราทิ้งไอ้นี่แล้วเราหยุดพักลดอีโก้ทุกคนลงเราจะมาทำอะไรที่มันน่าฟังทั้ง10 เพลงแม้แต่จะเพลงเร็วเพลงนั้นก็ต้องน่าฟังต้องคนฟังได้ต้องดีหมดแล้วเราต้องทุกคน4 คนเราต้องชอบหมดไม่ใช่พอมึงทำปุ๊บมากูไม่ชอบไม่ชอบเพลงนี้ว่าอะไรเงี้ยไม่ได้คือเราต้องชอบด้วยกันหมดก่อนแต่มันสามารถทำได้ง่ายขนาดนั้นเหรอครับพี่หลังหมายถึงว่าพอพี่หลังพูดแบบนี้มันมีผมเชื่อว่ามันมีหลายปมเลยนะที่มันต้องแก้กันโอ้เยอะเอาอันแรกคือเพลงจากที่พี่ๆเล่นกันหนักหน่วงดาร์กคอร์ดมนใช่อย่างต้นก็ใช้เวลากว่าที่มันจะลดตัวลงนะไอ้นั่นก็โหดอย่างเดียวมึงจะโหดไปไหนเนี่ยไม่ใช่เราไม่ใช่หมาไปดูอะไรขนาดนั้นครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งอีโก้อีกอ่ะใช่อันนี้ยากสุดอีโก้คนเนี่ยมันคุยกันยากสุดเลยพี่ใช่แล้วมันเอาอะไรเป็นตัวคุยกันว่าลดเถอะอะไรอย่างเงี้ยในความที่คนเป็นเมทัลนะพวกกูเนี่ยแจ๋วสุดละเลือกไหมไปคิดอย่างนั้นว่าเราเนี่ยตั้งตนก็เหมือนเราตั้งตนเองว่าเราอีโก้นั่นแหละว่าเราแบบไปเห็นตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระเจ้ามือเราเร็วเราปุ๊บแต่สุดท้ายมีใครฟังไหมพอนึกออกไหมพี่พอเรารู้ว่าอย่างนี้ปุ๊บแล้วโชคดีเรากลับไหวทันนะเรากำลังหลงทางเราเสือกกลับลำทันก็เลยค่อยๆกลับมากันค่อยๆกลับมาตีเข้ามาก็พยายามพูดคุยแล้วก็ให้เห็นพออัลบั้มนี้มันออกไปปุ๊บทีนี้เราก็ไม่ต้องพูดกันเลยเราเห็นแววแล้วเห็นธงอันใหม่เห็นทางใหม่แล้วเห็นแสงใหม่แล้วเราเลี้ยวเลยแต่พี่ป้อมจะช่วยดูและช่วยคอมเมนต์ช่วยฟังหรือไม่อยู่ดีก็ไม่อยู่ดีพวกผมก็แอบกันทำจนวันสุดท้ายเข้าห้องอัดเลยก็นึกว่าพยายามบ่ายเบี่ยงไม่ให้แกฟังซิลลี่ฟูลนี่ดื้อจัดโอ้โคตรดื้อพวกผมแบบสุดยอดแล้วแต่สุดท้ายก็ออกมาเป็นแคนดี้แมนออกมาเป็นแคนดี้แมนซึ่งอัลบั้มนี้ยังเป็นพี่หลังเป็นพี่โตเป็นพี่ต้นแล้วมือกลองมือกลองแคนดี้แมนเป็นต่อแล้วเอาต่อเข้ามาเปลี่ยนตอนไหนเปลี่ยนยังไงและเปลี่ยนทำไมครับเปลี่ยนหลังจากจบที่เป็นชุด IQ ก็คือเต้ยเขาอยากไปเรียนพวกซาวอะไรพวกนี้ด้วยแหละมันก็เป็นประจวบเหมาะด้วยแหละปุ๊บก็เลยเอาไอ้ต่อเข้ามาไปเจอยังไงครับพี่ต่อไอ้ต่อนี่มันเป็นเพื่อนกับพวกเนี่ยแก๊งไอ้
ต้นอะไรกันตั้งแต่เด็กแล้ว อ๋อ เขาอยู่ละแวกเดียวกันเขาซ้อมดนตรีแถวๆเดียวกันก็เลยนึกถึงกันง่าย เราก็เลยเอามา ใช่เพราะตอนนั้นต่อมันก็จะเล่นประจำตามเทคอะไรเงี้ย ซึ่งไม่ต้องออดิชั่นไม่ต้องมาร้องไม่ต้องอะไร ไม่ต้องแต่ว่าต่อมันเข้ามาตอนแรกมันขอแค่ว่าเฮ้ยถ้ามาปั่น2 กระเดื่องอย่างนี้ไม่เอานะกูเล่นไม่ได้นะบอกไม่เรากำลังจะเปลี่ยนก็บอกเนี้ยเรากำลังจะเปลี่ยนใหม่มึงลืมไปเลยไอ้ปั่น2 กระเดื่องกูไม่อยากให้ปั่นแล้วก็เลยได้เป็นพี่ต่อเข้ามา ใช่ แล้วแคนดี้แมนก็เกิดตอนนั้นแคนดี้แมนถ้าเพลงเปิดหัวเลยที่คนรู้จักเลยตอนนั้นน่าจะเป็นเพลงอะไรครับพี่หลังจำได้ไหมฮะ เรารู้ถ้าจำไม่ผิดเหมือน ไหนว่าปะ ถ้าเพลงช้ามันใช่ไหนว่าจากก็จะเป็นเพลงที่ฮิตเลย ไหนว่าจะเป็นแล้วถ้าเกิดเพลงเร็วเพลงอะไรอ่ะตอนนั้นน่ะอย่าบอกว่ารัก ใช่ชุดนี้ผมจำได้แล้วเพลงนี้แต่งอยู่ที่ผมไปกับโตไปที่นครพนมแล้วไปแต่งเพลงนี้กันหมายถึงตั้งใจไปเพื่อแต่งใช่ก็บอกเพราะว่าบ้านผมอยู่ที่นครพนมครับแล้วก็เลยชวนแบบให้ไปเอากีตาร์ไปนั่งเล่นริมโขงดูไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยขับรถไปกัน2 คนแล้วก็ได้เพลงนี้กลับมาวันที่ได้ก็คือโทรหาพวกไอ้แปะเราได้เพลงฮิตแล้วเดี๋ยวกูจะกลับไปเหรอฮิตยังไงอะไรเงี้ยก็แบบเดี๋ยวไปร้องให้ฟังอะไรเงี้ยอย่าบอกว่ารักเนี่ยนะอย่าบอกว่ารักอย่าบอกว่ารักอย่าบอกว่าร้องอย่าบอกฉันเลยมันไอโตมันร้องให้ผมฟังในห้องตอนนั้นไปนอนโรงแรมเนาะแล้วก็ผมทำกีตาร์ไว้ให้ก็คือทำเสร็จปุ๊บผมบอกว่าเอานะมึงจำคอร์ดนี้ไว้นะเล่นปุ๊บแล้วทีเนี้ยก็บอกไอโตบอกมึงไปข้างนอกก่อนผมบอกเดี๋ยวไปหาอะไรเก๊กฮวยดื่มก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาอะไรเงี้ยครับไอโตมันก็อยู่ในห้องแล้วก็เอาคอร์ดเล่นไปแล้วก็พอกลับมามันร้องให้ฟังบอกให้รีบกลับกรุงเทพเลย มันบอกอย่าบอกว่ารักอย่าบอกว่าลงอย่าบอกว่าจบแค่นี้จบแล้วไปกลับพรุ่งนี้กลับเลยยังไม่ได้ทั้งเพลงด้วยไม่ต้องทั้งเพลงผมฟังแค่นั้นผมแบบกรี๊ดเลยได้แล้วคิดแน่ถ้าผมอยากรู้ว่าทำไมแต่งเพลงหนึ่งที่ต้องขับไปถึงนครพนมอะครับศิลปินมันต้องอารมณ์อารมณ์ต้องไปหาเขาเรียกอะไรหาแหล่งบันดาลใจอย่างเงี้ยเหรอใช่ก็เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยผมจะขี่เวสป้าครับท่องเที่ยวอย่างผมไปเวสป้ากันไปอย่างแม่ฮ่องสอนเนี่ยผมไปมา3 รอบโดยขี่เวสป้าไปนะเป็นทัวริ่งไปอย่างเงี้ยใช่ไปแล้วก็มันก็เกิดเพลง150 ซีซีขึ้นมาเร่งจนใจมันสถานนึกออกไหมมันจะเกิดอย่างนี้แหละมันจะเกิดจากการขี่เพราะปุ๊บอย่างเวลาผมทำเพลงไปปุ๊บเนี่ยไอโตมันก็จะรู้แล้วแน่บิดมอไซค์มาแล้วเพลงปุ๊บอะไรเงี้ยมันจะเข้ากันก็คือมันก็จะเขียนเพลงเกี่ยวกับขี่มอไซค์เลยมันรู้เลยว่าเรามาทางนี้พองปุ๊บมันก็เหมือนเราเวลาเรามันฮึกเหิมอ่ะครับนั่นแหละก็คือโจทย์ที่เราตั้งไว้ว่า10 เพลงต้องฟังได้หมดแต่ว่ามันก็ไม่ตอบโจทย์นะมันตอบโจทย์แค่ว่าเราเองโดยแค่ว่าใจเราเองเราฟังได้หมดแต่คนก็ยังตามไม่ทันแคนดี้แมนเนี่ยนะใช่ยังตามไม่ทันมันมีแค่50 งานเองคนก็ยังไม่ทะลุทะลวงอย่างนั้นไม่ใช่ออกมาแล้วเปี้ยงเหมือนเสกอัลบั้มแรกนึกไหมซีรีส์ไม่ใช่อย่างนั้นก็คือเราจากคนเหมือนคนได้เงิน 5,000 อัลบั้มนี้ได้มา50,000อัลบั้มนู้นได้ไป500,000มันจะกระดึบอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบมาจากนักร้องตามผับอัลบั้มแรกมาปั้ง3 ล้านใช่ซิลลี่ฟูลค่อยๆไต่กราฟเจ็บปวดตลอด ให้เรียนรู้ตลอดว่ามันไม่ได้มาได้ง่ายๆผมเข้าใจว่าแคนดี้แมนนี่คือพี่สักเซสกันแล้วไม่โอ้ยยังเหรอตังค์ไม่มีใช้เลยพี่แสดงว่างานโชว์ไม่มาไม่เยอะมาแค่50 งานถ้าเทียบกับคนอื่นเมื่อก่อนเนี่ยเขาเล่นกัน365 วันถ้าคนดังๆก็คือทุกวันมีงานอย่างซิลลี่ได้มาแค่50ใน1 ปีแต่ว่ามันก็เก็บเกี่ยว50 โชว์นั้นเราเก็บเกี่ยวเพลงสำหรับที่จะเล่นเพลงเร็วใช่เรารู้แล้วพอเราออกไปผมก็สังเกตคนมันชอบเต้นจักจังหวะอย่างนี้เนาะครับอะไรเงี้ยเราก็เอากลับมาทำมาแปลงเพื่อเราเพลงเร็วเราต้องทำงานซีรีส์จะเป็นเพลงที่เพลงเร็วแล้วก็เป็นเพลงฮิตเยอะเหมือนกันครับที่เอาคนให้แบบสนุกเพราะว่าเริ่มเห็นสูตรแล้วด้วยว่าเราต้องทำเพลงกันยังไงใช่แล้วถ้าอย่างนั้นผมถามได้ไหมพี่หลังว่า
แล้วถ้าอย่างนั้นอัลบั้มที่เป็นอัลบั้ม success จริงๆของ Silly Fools ในมุมของพี่หลังคืออัลบั้มไหน ถ้าผมนะJuicy ที่มีเพลงน่าจะเป็นวัดใจหรือเปล่าวัดใจกับไอจีจ้าอะไรนี่แหละขี้หึงวัดใจผิดที่ไว้ใจบ้าบออะไรพวกนี้แต่ก่อนนั้นอัลบั้มที่มีจิจ๊ะเนี่ยกับ150 cc คืออัลบั้มที่3อ๋อเหรอใช่พอจีจ้ามาเนี่ยเราก็ไปละแสดงว่าเริ่มมาอัลบั้มนี้ใช่มันจีจ้ามันเป็นเพลงที่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะดังด้วยซ้ำไปมันเสือกปุ๊บมามันพวดเลยคนฮิตแบบแล้วเต้นกันใช่ในมุมผมมันยังมันพีคเลยก็คือJuicy Juicy นี่คือสุดแล้วมันเต็มกราฟในของการเล่นโชว์ด้วยเราก็จะมีอย่างเพลงเร็วก็จะมีพี่จ้ามีวัดใจมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นเซตมาเพลงกลางก็จะมีมากขึ้นเพลงช้าก็มีครบมันคือครบรถล่ะช้ากลางเร็วมีครบหมดมันก็เลยทำให้เราสมบูรณ์แบบขึ้นมาคำว่าสมบูรณ์ของพี่หลังหมายถึงว่าเพลงมันครบโชว์มันมาใช่โชว์มาอัลบั้ม Juicy นี่คือทุกวันใช่เกือบทุกวันเล่นกันนี่ไม่ได้กลับบ้านเลยคือแบบทัวร์ยาวใช่แสดงว่าพอหลังจากอัลบั้ม Candyman จับทางได้ใส่ต่อที่มิ้นตามด้วย Juicy เนี่ยมันคือผมเชื่อว่าคาแรคเตอร์ของ Silly Fools มันชัดเจนแล้วมากแล้วครับผมถามในฐานะที่พี่หลังเล่นดนตรีมาตลอดชีวิตได้ไหมครับว่าถ้าคาแรคเตอร์คำว่าคาแรคเตอร์ที่ชัดมากของ Silly Fools มันคืออะไรก็3ชิ้นนี้ครับพอฟังปุ๊บจะรู้เลยว่าถ้าเป็นแฟนจริงๆเขาจะรู้เลยนะว่าผมเป็นคนเล่นเบสอยู่เขาจะรู้เลยว่าต้นเล่นกีตาร์อยู่อะไรเงี้ยนั่นแหละคือเอกลักษณ์ที่เราใส่ลงไปจนมันชัดเจนมันชัดจนมันเป็นลายเซ็นเราขึ้นมาได้มันคือสำเนียงใช่ผมตามมาตั้งแต่อัลบั้มแรกๆแล้วก็จนมาถึง King Size ผมก็ยังเริ่มทำงานแล้วผมก็จะชอบ King Size Success ไหมครับโอ้โหระเบิดใช่ไหมที่เป็นปกสีชมพูแล้วใส่พวกพี่เบ่งกล้ามกันป่ะใช่ไหมอันนั้นคือ King Size ใช่ไหม King Size นี่ผับบาร์เนี่ยแทบจะต้องจับฉลากกันนะสมมติย่าน RCA อย่างเงี้ยต้องจับฉลากก่อนผมเป็นวงแรกๆเลยว่าแบบมันตลกฉันต้องได้ก่อนเบอร์1อะไรเขาก็จับฉลากแล้วก็ไปเล่นไล่คิวไปร้าน1ร้าน2ร้าน3อะไรเงี้ยคือทุกละแวกที่มีผับบาร์เป็นกระจุกอยู่ด้วยกันจะต้องจับฉลากเอาไม่ใช่ใครมาปุ๊บได้ก่อนอะไรเงี้ยวันหนึ่งเล่นกี่ที่พี่โอ้ทีเดียวก็ไม่ไหวแล้วครับได้ที่เดียวเขาก็เลยต้องจับฉลากกันใช่โหซึ่งทุกอัลบั้มพี่หลังทำกันเองหมดไม่มีใครแตะเลยคือเราซิลลี่ฟูลตอนยุคไอโตเนี่ยเราถือว่าเราเป็นโรงงานที่สมบูรณ์แบบคือเราไว้ใจกันแต่ละตำแหน่งพอเราโยนงานปุ๊บเนี่ยจบเลยครับคือเราไม่ต้องไปยุ่งเฮ้ยเปลี่ยนคำนี้หน่อยอะไรไม่เราจะไม่ก้าวก่ายงั้นเฮ้ยมึงดีดเบสดีดมาตรงนี้ไม่ใช่อันนี้มันเรื่องของฉันไว้ใจฉันอะไรเงี้ยปุ๊บครับมันกลายเป็นอย่างนั้นไปคือเราไว้ใจกันหมดแล้วเราก็ทำอะไรเราเป็นแผนกแผนกนี้เลื่อนมาปุ๊บมึงก็แค่สแตมป์ตุ้มให้มันดังเอาไปออกอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นไปชีวิตตอนอย่างนั้นเป็นยังไงครับพี่หลังโอ้ในซิลลี่ฟูลส์ในยุคนั้นผมสร้างชื่อคำว่าป๋าจากตรงนั้นแล้วครับ ป๋าหลังใช่มันมายังไงครับพี่มันหมาเห่าผมก็ติ๊บสนุกมากเป็นแบบมันมีความสุขที่สุดละคือแปลว่าดนตรีก็สนุกที่เราได้เล่นกับสไตล์ของพวกเราใช่งานก็มาทุกอย่างพร้อมหมดเพียบพร้อมไปแบบดีทุกอย่างวิเศษทุกอย่างชีวิตแบบเลิศเลอแล้วก็ผมทำตามฝันได้ก็คือแบบอยากได้อะไรเพราะว่าตอนเด็กๆเคยอยู่บนรถเมล์เนาะครับแล้วก็มาเรียนที่กรุงเทพแล้วก็แบบเราก็เจอรถยนต์มันจอดเนี้ยบอกเฮ้ยโตขึ้นกูจะหาเงินซื้อรถได้ไหมว่ามันเราจะมีได้นั่งแบบนี้ไหมนึกไว้พี่เดี๋ยวความเป็นเด็กเราคิดไปนู่นไปนี่เรื่อยๆเนาะว่าวันหนึ่งเราจะมีไหมอะไรเงี้ยบางทีไม่มีตังค์เดินผ่านหน้าร้านแบบ
เขาผัดข้าวอยู่อะไรเงี้ยโอ้มันหอมขนาดนี้ว่าถ้ากูมีตังค์นะกูจะกินให้เละเลยแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างกูต้องได้กินด้วยคือจะไม่ให้อดไม่ให้อะไรเลยนี่แหละครับคำว่าป๋าก็เลยได้มาอย่างนี้แล้วทีนี้พอผมมีนะป๋าเลยทีนี้ มาเฮโลคือทุกอย่างมันพร้อมแสดงว่าเวลาพี่หลังมองเพลงกับมองผมเชื่อว่าอะไรดีมองความสำเร็จของวงตัวเองจริงๆอ่ะพี่หลังจะดูที่งานโชว์เป็นหลักใช่ดูแล้วยอดขายอ่ะพี่ก็ยอดขายด้วยแต่ว่ายอดขายมันก็วัดได้ประมาณหนึ่งเพราะว่าคนซื้อของเก๊ก็เยอะเนาะนึกออกไหมมันวัดไม่ได้เท่าไหร่แบบว่าบางคนก็ฟังแต่ไม่ซื้อมันก็มีแต่ว่าพอเราไปเล่นปุ๊บเราเห็นแล้วว่ามึงร้องได้มึงชอบซื้อบัตรเข้ามาดูเนี่ยมันตอบโจทย์กว่ามันเห็นกันสดๆตัวเลขมันเห็นกันแบบจริงๆใช่เพราะว่าเขาต้องขับรถมาดูเราด้วยนะนึกออกไหมมันต้องเตรียมตัวมาจากบ้านอาบน้ำแต่งผมปะหวีแป้งมาก่อนตอนนั้นเนี่ยคอนเสิร์ตซิลลี่ฟูลในยุคพีคอายุมิ้นมาถึงจุยซี่เนี่ยคนดูแบบเยอะๆที่พี่เห็นมากที่สุดเนี่ยมันประมาณสักหลักหมื่นเป็นหมื่นมีผมว่ามีถึงประมาณเกือบ 40,000 50,000 ได้นะอย่างงานช้างสุรินทร์เนี่ยคนหลายหมื่นคนมากแล้วพอเพลงซิลลี่ฟูลมันขึ้นมันโอ้โหแบบปุ๊บกระจุยตีกันเละตีกันไหมครับเพลงไม่เหลือครับเละเทะเหมือนกันพวกผมจนพนันกันอ่ะเอามา1,000 วางมึงว่าตีเพลงไหน ใครทายถูกเอาไปเลยเพลงซิลลี่ฟูลที่คนตีกันมากที่สุดคือเพลงไหนว่าจะจริงเหรอครับพอช้าๆปุ๊บไม่มีอะไรทำมองหน้าเอาเหรอเอาไหมแบบเอาไหมจริงเหรอมันกลายเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่ตีเพลงเร็วเลยพี่เพลงเร็วมันก็มันนะเต้นมันเอามันสนุกแล้วปุ๊บแต่พอเพลงช้าทำตัวไม่ถูกกับมองเอาเหรอจริงๆไหนว่าจ่าเนี่ยนะเมื่อเร็วๆนี่มันจะตีกันเพลงไหนว่าจ่าอยู่เลยเนี่ยไหนมันเพลงโคตรช้าเลยนะใช่คือมันไม่มีอะไรทำแล้วไม่มีพลังยังเยอะแบบมันดีวะในยุคนั้นเนี่ยทุกอย่างมันดูสวยงามมากแล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนเพลงซิลลี่ฟูลที่โตมากับซิลลี่ฟูลจริงๆก็จะรู้ว่าพวกพี่คือเทพเจ้าแล้วสำหรับวงร็อกวงหนึ่งในเมืองไทยคนชอบยกให้เนาะแต่ว่าเราไม่ได้รับตรงนั้นผมไม่เคยว่าตัวเองเก่งอะไรแบบนี้มันก็เหมือนนักเลงกระจอกอะถ้าให้เดินคนเดียวก็ไม่กล้านี่วะเอาไหมอะไรเงี้ยแต่พอไปเป็นวงอะเฮ้ยมาใช่ก็เหมือนกันซิลลี่ฟูลเวลาอยู่ด้วยกัน3คนมันแก่งขึ้นมาแต่ถ้าเราเล่นกันเดียวๆเราไม่ได้แบบเป็นคนสกิลอะไรเยอะแยะขนาดนั้นแต่อย่าให้กูครบอย่าให้กูรวมกันนะเนื้อป่ะมันจะแบบนั้นพี่หลังกับพี่ต้นน่าจะเคยพูดในหลายๆช่องละผมเชื่อเยอะมากเลยแต่ว่าผมในฐานะแฟนเพลงอะถามได้ไหมก็มันดีขนาดเนี้ยได้เกิดอะไรขึ้นวะพี่มันก็ดีขนาดนี้แล้วเพลงมันก็พีคมากพี่ก็เป็นไม่ใช่กำลังอะพี่เป็นเลเจนด์กันไปแล้วอะผมก็ไม่เข้าใจมันก็เหมือนฟ้าผ่าวันหนึ่งก็บ้านแตกสลายขาดเลยแบบมันพังคืนวันเดียวเลยอ่ะก็เลยแบบมันก็ตกใจเนาะมันว่ามันเป็นไปได้ไงเพราะว่าเราอยู่ในที่ที่แบบว่าเรากำลังจะมั่นคงแต่วันนั้นเนี่ยมันก็กลับไปจุดผมใช้คำว่าจุดเริ่มอีกครั้งเพราะมันล้มมันล้มแบบเราไปไม่เป็นเลยนะมันหมดสิ้นหนทางหมดเลยมันแบบแล้วซึ่งตอนนั้นพี่ก็ออกจากมอมิวสิกด้วยปะออกจากแกรมมี่เลยก็คือพอเกิดเรื่องปุ๊บมันก็เกิดหลายอย่างครับมันก็อยู่ไม่ได้แหละเราก็ช้ำเราก็เจ็บเราก็รู้ว่าอะไรมันเป็นอะไรเงี้ยก็เลยเฮ้ยออกดีกว่าไปที่อื่นตรงนี้ไม่ใช่บ้านเราแล้วก็ไปผมใช้คำว่ากลุยทางใหม่ใช่ไปลุยใหม่ก็โอ้โหทีนี้แหละมันมหากาพย์เลยแหละไอ้ตอนลุยใหม่เนี่ยมันเหมือนนับหนึ่งใหม่หมดเลยยิ่งกว่าคือพี่เคยดังอ่ะแล้ววันหนึ่งที่มันไม่มีอย่างนั้นแล้วอ่ะแล้วจะทำไงแบบยังไงเราก็ไม่มีฟรอนต์แมนคนนี้แล้วอ่ะเราจะหาใครมาทดแทนหรือว่าเราจะสร้างอีกคนหนึ่งขึ้นมาใช้เวลากี่ปีเราจะทำไงต่อเอาหรือไม่เอาหรือว่าจะเลิกกันแค่นี้เลย
หรือจบกันแค่นี้ปุ๊บอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ได้พี่เบนมาใช่เบนก็มาแทนเป็น10 ปีนะใช่ไหมใช้หายไปสักพักใหญ่ๆอยู่ใช่ไหมพี่ใช่ตอนนั้นผมก็ไปตะเวนอยู่แคนาดาเอาเหรอพี่หลังไม่อยู่เมืองไทยไม่ใช่ไปตะเวนอย่างนั้นหรอกก็คือพอดีตอนนั้นผมมีแฟนเป็นคนแคนาดาครับแล้วก็พ่อตาเนี่ยแกจะเป็นคนที่อยู่เกี่ยวกับพวกวงการดนตรีอะไรด้วยแล้วทีนี้ผมก็เลยคิดตอนนั้นทำเพลงอะไรว่าตอนนั้นผมทำไว้ประมาณ5 เพลงกันมั้งครับมันเสร็จแล้วเนาะมันตั้ง5 เพลงแล้วแบบใครร้องดีวะไอ้แปะเอาพี่ปูไหมเอาพี่ปูแบ็คเฮดมาช่วยร้องก่อนให้อัดเสียงไปแล้วก็ไปออกให้มันจบไปซะครับให้มันผ่านไปซะไอ้อัลบั้มเนี้ยผมก็โทรหาพี่ปูบอกเฮ้ยพี่ไม่ถนัดวันหลังเอาพี่แต่พี่มีเพื่อนอยู่คนนึงหลังเราไปดูนะมันร้องอยู่ปาร์กิ้งทอยครับชื่อไอ้เบนอะไรเงี้ยผมก็แอบไปเลยขี่มอไซค์แล้วไปนั่งอยู่มุมปุ๊บก็จิบน้ำชาไปนั่งฟังเสียงไม่เข้าทีไว้ไอ้นี่ไว้เสียงมันใหญ่มันร้องเพลงฝรั่งดีอะไรเงี้ยครับก็เลยชวนเลยวันนั้นก็แบบมาทำโปรเจกต์ด้วยกันไหมอะไรเงี้ยเบนมันก็โอเคก็เลยเข้าห้องอัดเสร็จปุ๊บก็มาออกกับแกรมมี่นี่แหละเป็นมินิแสดงว่าตอนแรกเนี่ยในอัลบั้มมินิเนี่ยมันเสร็จแล้วแล้วก็มาเจอพี่เบนแล้วก็อัดใหม่เลยชวนพี่เบนมาอัดใหม่ใช่นี่คือจุดเริ่มต้นของการร่วมงานกับพี่เบนใช่ก็คือเราตอนนั้นแล้วผมก็ตั้งเป้ากันเนาะเราก็เหมือนกับคนเฮิร์ตมาก็คือแบบว่าไปลุยฝรั่งให้แม่งเต็มตัวเลยนะครับเมืองไทยไม่อยู่แล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยก็ฝันกันเตลิดเปิดเปิงไม่หมดก็ไปออกอัลบั้มเป็นเพลงสากลไปเลยใช่ก็เลยปุ๊บออก5 เพลงนี้เสร็จปุ๊บก็มีทัวร์มีอะไรเนาะในบ้านเราอยู่บ้างแล้วก็มาทำชุด The One กับ RS ที่เป็นภาษาอังกฤษ10 เพลงแล้วก็เราก็ยังหวังว่ามันจะไปอินเตอร์ได้แต่มันก็ไปไม่ได้มันแค่ฝันไปไม่ถึงมันไปไม่ถึงด้วยอะไรพี่มันหลายอย่างเราเอเชียด้วยแหละอย่างพวกผมไปงานแบบเฟสติวัลที่สิงคโปร์วงจากไทยมาเด๋อด่ามาเป็นผิวเหลืองมามันดูแลเราคนละแบบเลยนะแต่พอเราเล่นเพลงปุ๊บมันกลับมาถามเลยมึงมาจากประเทศอะไรเนี่ยบอกมาจากเมืองไทยบอกมึงกูดนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแรกคือไม่เอาเลยเหยียดเลยพอเจอเพลงเราไม่อายนี่เพลงเราทำมาเพื่ออินเตอร์เนาะครับเราก็แบบภาษาร้องอะไรเบนมันก็ชัดเจนเราก็สู้เขาไหวอยู่แล้วแล้วตอนทำอัลบั้มวันนะพี่หลังเนื้อร้องอะไรอย่างเงี้ยใครเป็นคนเบนถ้าภาษาอังกฤษเบนซัดหมดเลยแต่ดนตรีก็จะเป็นพี่หลังพี่ต้นอยู่ใช่ตอนนั้นพี่ต่อยังอยู่ไหมต่อก็ยังอยู่ใช่ไหมใช่ดนตรียังทำกันเหมือนเดิมโรงงานผลิตแบบเดิมแต่พี่เบนจะมาอยู่ในแทนตำแหน่งพี่โตนะตอนนั้นแล้วก็ใส่เนื้อร้องภาษาอังกฤษเข้าไปแต่ถ้าเป็นเนื้อในชุดเดอะวันถ้าเป็นภาษาอังกฤษผมไม่อายใครเลยครับผมยื่นให้ฟังแบบภูมิใจใช่ภูมิใจแบบ 100% เลยแล้วผมชอบชุดเดอะวันมากคือมันลงตัวในด้านดนตรีที่แบบเราใส่เต็มเลยแบบไม่กักไม่อะไรแล้วแบบมันสวยงามด้วยเหมือนตกผลึกหาจุดลงตัวหนักกำลังดีทุกอย่างกำลังใช้ได้ที่จริงมันเป็นภาคต่อที่มันจะต่อมาจากคิงไซด์นะมันตั้งใจไว้อยู่แล้วใช่มันตั้งใจไว้อยู่แล้วมันเป็นเพลงที่มันจะต้องออกต่อจากคิงไซด์แต่สุดท้ายจนถึงณวันนี้พี่หลังครับอัลบั้มเดอะวันก็เป็นอีกหนึ่งอัลบั้มของซิลลี่ฟูลส์ที่คนมันจะอย่างนี้มันก็จะผมว่าอีกเหมือนอย่างเมื่อก่อนตอนออกเพลงโง่มาไม่ดังตอนนี้เพลงโง่เปลี่ยนร้องเนี่ยคนชอบมากใช่ก็คือผมคิดว่าอีกสัก10 ปีอัลบั้มเดอะวันมันอาจจะกลับมาผลิตขายดีก็ได้เมื่อคนเปิดใจกับมันแล้วฟังมันจนตามเราทันนึกไหมเข้าใจเพราะเพลงซิลลี่ฟูลว่ากันว่ามันจะนำหน้าใช่เทรนด์ไปประมาณสัก5 ปี10 ปีอยู่เสมอมันจะเป็นแบบนั้นแต่เอาจริงๆนะครับจะบอกว่าพี่เบนเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในฟรอนต์แมนของซิลลี่ฟูลส์ที่หลายๆคนเขารู้สึกว่า
เป็นอีกสีหนึ่งของซิลลี่ฟูอย่าง ใช่ ชัดเจน เลย มาก เราฉีกเลย แล้วเราก็มันคนละขั้วเลยคนละแบบเลยอ่ะมันแล้วอย่างนี้พอเวลาฟอนต์แมนมันเปลี่ยนเสียงมันเปลี่ยนคีย์มันเปลี่ยนโทนมันเปลี่ยนอ่ะแล้วดนตรีมันเหมือนเดิมได้เหรอพี่หลังได้ดนตรีมันอยู่ของมันได้แต่ว่าเวลาเราเรียบเรียงการร้องเมโลดี้อะไรพวกนี้มันก็จะมีการปรับคนโทนสูงก็จะร้องอีกแบบนึงครับแต่คนโทนเสียงใหญ่นุ่มเบนแบบเบนเนี่ยก็จะเป็นอีกฟิลนึงเราก็จะสร้างเมโลดี้อีกแบบมันก็จะต่างกันซึ่งวันเป็นอัลบั้มที่ดีมากสำหรับพี่ด้วยสำหรับหลายๆคนด้วยแต่มันก็ไม่มาเท่าที่ควรไม่มาเลยเจ๊งหรือมันเป็นเพราะเอาจริงหรือมันเป็นเพราะดาบสองคมในความชัดของซิลลี่ฟูอ่ะพี่มันเป็นอาหารจานใหม่เขาเคยกินเผ็ดกินนี่พอเอาเปรี้ยวหยอดเข้าไปหน่อยแล้วเริ่มหลอนใส่ชีสเข้าไปหน่อยใส่ชีสใส่น้ำมันมะกอกปุ๊บเฮ้ยกินไม่เป็นแล้วว่ะไม่คุ้นอาจจะเป็นอย่างนั้นในขณะเดียวกันที่กำลังพูดถึงการลุยทำเพลงในการเริ่มต้นใหม่อ่ะป๋าเริ่มหายไปคำว่าป๋าเริ่มครับป๋ากระเป๋าฉีก ป๋าก็ล่วงได้เหนื่อยไหมพี่ตอนโคตรเหนื่อยผมขับรถไปร้านเหล้าร้านอะไรเนี้ยไปของานเขาทำนะหมายถึงว่าตอนนั้นพี่ต้องไปวิ่งไปตามร้านไปขอใช่วิ่งไปขอเลยวิ่งไปพวกก็มีแต่ไม่เต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยบอกปัดเราไปแต่ตอนเราดังนี่แบบโอ้โหเอาใจดีเหลือเกินแบบมันคนละเรื่องเลยอ่ะพี่หลังเล่าตอนลำบากให้ฟังหน่อยได้มันลำบากไอ้คำว่าลำบากสมมติถ้ามันแม่งจะที่สุดตอนนั้นที่พี่จะจำได้มันคือขนาดไหนพี่มันยังไงดีอ่ะคือถ้ามีงานเข้ามางานเดียวอ่ะผมวิ่งรอบบ้านเลยดีใจแบบขนาดนั้นน่ะคิดดูเมื่อก่อนเราเล่นแบบ30-40โชว์เราเฉยๆแล้วกลายเป็นแบบชินชาแล้วครับแต่พอมาตอนนี้มันแบบโห1งานมีความหมายชิบหายกำลังนั่งเชื่อมงานทำโต๊ะเก้าอี้ขายเนาะปึ๊บพอรับโทรศัพท์ปุ๊บเฮ้ยได้งานแล้วทิ้งเครื่องเชื่อมปุ๊บวิ่งดีใจแบบมันต้องขนาดนั้นเลยแล้วก็มันมีหลายอย่างที่ผมต้องทำให้ทีมรอดด้วยตอนนั้นมันถ้ามันเล่ามันเรื่องเยอะมันทั้งไอ้แดกทั้งแอร์บอลอะไรด้วยตอนนั้นที่ทำที่เป็นกลุ่มกันใช่ผมต้องขับรถตู้เองครับขนของทุกอย่างเอาเดินทางเราไม่มีการบินเราขับรถไปหาเขาอย่างเดียวไปแบบตะลุยมานั่งรอเอาเงินอย่างเงี้ยบางครั้งอ่ะผมแม่งโคตรโมโหเลยไปบางร้านผมพาแอร์บอลไปเล่นเนาะเงิน10,000อ่ะผมรอถึงตี 5มันโหเราไปก็ขับรถมาเป็นหลายร้อยโลแล้วมึงยังจะมาเบี้ยวเงินกูแค่10,000 บาทน้องกูยังไม่ได้กินข้าวไม่ได้อะไรเลยมันลำบากกันแบบนั้นโอ้โหแบบนั้นเลยเบอร์แสดงว่ามันนอกเหนือจากเรื่องของงานเรื่องของความลำบากคือเรื่องของการได้รับเกียรติด้วยถูกไหมโอ้โหใช่คุณไม่มีตังค์คุณไม่มีเกียรตินี่คือสิ่งที่พี่ใช่เกียรติยศมันมากับเงินทองด้วยในความรู้สึกผมนะในวงการที่พี่อยู่ใช่ไหมใช่วันที่ไม่มีมันก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยไม่มีก็หมาตัวหนึ่งจะไปแบบหลังเมื่อก่อนเด็กน่ารักนะไปปุ๊บพี่ขอเล่นร้านหน่อยวันนี้แบบช่วยหน่อยอะไรเงี้ยก็ไม่เอาเราหรอกเพราะเราไม่มีประโยชน์ไปเล่นร้านเขาเราก็ต้องคิดก่อนว่าเราไม่ทำเงินให้เขาแล้วอะเขาก็จะเอาไปทำไมเราเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันแล้วก็เริ่มเข้าใจแบบเรามาทำตัวเราเองให้ดีก่อนดีกว่ามาปรับตัวมาสู้ก่อนดีกว่าแล้วค่อยกลับไปใหม่คลุกอย่างนี้เป็นด้วยแบบนี้อยู่นานไหมครับพี่รังเป็น10 ปีครับผมใช้เวลาแต่ละอันที่ต่อสู้มาเป็น10 ปีมันไม่ใช่แค่วัน2 วันแล้วเลิกกว่าจะได้ชื่อกว่าจะได้นามสกุลซิลลี่ฟูกลับมาเต็มๆใช้เป็น10 ปีใช้ให้คนเชื่อว่าเนี่ยคือเรานะเรามีความสามารถนะเราสร้างใหม่ได้อะไรเงี้ยเราต้องโชว์คนแบบนั้นนะเคยคิดเลิกไหมพี่หมายถึงครับผมใช้คำว่ามันไม่ได้พูดถึงเลิกดนตรีนะหมายถึงแบบมันไม่เวิร์กแม่งก็แยกย้ายไหมพี่หลังก็มีฝีมือก็ไปเล่นกับวงอื่นหรือสมมติจะทำมาหากินก็ไปเป็นไปเล่นเป็นแบ็กอัพก็ได้หรืออะไรก็ได้เราผ่านขั้นนั้นมาแล้วไงเราถอยหลังไม่ได้แล้ว
เราจะกลับไปเป็นแบบนั้นไม่ได้อะมันเรามีแต่ลุยไปด้านหน้าดีกว่ามันจุดบอดตรงนี้ไม่ได้เราก็ไปหาลบจุดบอดเราให้ได้หาให้เจอลำบากกับเหนื่อยคนมันมาเป็นเรื่องที่มาคู่กันเคยท้อบ้างไหมพี่เคยบางทีก็ท้อนะบางทีแบบว่ามันเนี่ยเราจะขึ้นเล่นอยู่แล้วเฮ้ยมึงจ่ายตังค์มาดิไอ้นั่นก็ยื้อพี่ขึ้นไปเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวผมเอาตังค์ให้กำลังไปเก็บตังค์อยู่นึกว่ามันล้อมผ้าปุ๊บมันฟีลแบบนี้เราไม่เชื่อใจมันอ่ะมันแบบว่าโหอะไรมันจะขนาดนี้วะเนี่ยมันปุ๊บบางทีได้ตังค์มาเนี่ยผมมานั่งอยู่ในห้องนะเอาแบงค์นับแบงค์20แบงค์เนี้ยกองนี้ของไอ้ต้นนะปุ๊บมันเราก็นั่งไปบางทีแล้วก็เราทำอะไรอยู่วะเรากำลังสู้แบบไหนอยู่ว่าแบบมันก็เป็นคำถามตลอดแหละแต่แบบเอานะดีกว่าไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมันก็จะมีเหมือน2คนตอบกันเองถอยเถอะบอกมึงถอยเถอะพอบอกอีกคนนึงก็บอกสู้ในถึงในตัวเราด้วยนะใช่แล้วมันยังมีคนตามหลังเราอยู่อีกหลายคนเรายังมีไอ้แป๊ะมีไอ้ต่อมีน้องๆอีกหลายคนที่เราถ้าเราไปคนนึงเราก็เหมือนแบบบ้านมันพังมันก็ต้องแบบเฮ้ยลุยต่อมันจะยากเย็นยังไงก็ต้องลองดูกันเนาะแต่ว่ามันยากตรงที่มันเป็น10 ปีนี่แหละมันเหนื่อยมันนานมากมันนานมากจริงๆเนี่ยเพิ่งมาได้มาไม่กี่วันเนี่ยเอาจริงๆก็เพิ่งมาได้แพ้ความอ่อนแอเนี่ยพี่ว่าไหมล่ะใช่ในความรู้สึกผมมันแค่กลับมาเพิ่งมาเพลงนี้แหละแต่เอาจริงๆนะผมใช้คำว่าเป็นซิตี้ฟูลส์เป็นวงที่แบบผมใช้คำว่าโคตรน่าทำหนังอะในมุมผมนะเอาจริงๆไอ้แพ้ความอ่อนแอเนี่ยเราจะบอกว่ามันมาในช่วงโควิดด้วยนะใช่มันมาช่วงที่คนอื่นเขาดาวปลดล็อกดาวน์หางานไม่ได้นักดนตรีแม่งแบบไม่มีงานทำใช่ซิตี้ฟูลส์ปล่อยแพ้ความอ่อนแอมาว่ะเฮ้ยใช่มาตอนที่เขาไม่มีกันอะใช่แล้วก็คอนเสิร์ตก็ห้ามเล่นใช่แต่พวกผมมีเล่นใช่อยู่ก็แบบเอาจริงๆถ้าจะมีถ้าเกิดใครจำได้ช่วงโควิดเมื่อ3-4-5 ปีที่ผ่านมาก็คือห้ามเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ถูกไหมใช่ห้ามชุมนุมเกิน200 คนแล้วก็ห้ามอยู่ในที่เป็นอินดอร์พวกพี่ก็อยู่ๆถ้าทำเป็นแคมป์มาใช่แล้วน่าจะเป็นวงแรกๆที่อยู่ๆก็ไปจัดคอนเสิร์ตแบบสไตล์แคมปิ้งใช่แล้วแม่งกลายเป็นว่าทุกอย่างแม่งกลายเป็นแบบมันมีวิธีแบบนี้ด้วยว่ะใช่ผมไปเดินเอกสารนะสมมติว่าเราจะเล่นแถวมวกเหล็กเงี้ยเราต้องไปอำเภอไปยื่นปุ๊บแล้วก็เขาบอกว่าคุณถือใบนี้นะไปสาธารณสุขแล้วก็ยื่นว่าเราจะมีการเขาเรียกนะแย่จมูกแย่จมูกมีไอ้นู่นนี่แล้วคุณคนกี่คนอะไรเงี้ยก็ไปยื่นเสีย10 บาท50 บาทครับแล้วก็พกเอกสารไว้แล้วก็ไปเล่นขอใช้เสียงอะไรเงี้ยมันไอเดียมันมาตอนไหนพี่หมายถึงตอนที่แบบอยู่ๆไปทำไอเดียมันมาตอนไอ้รถนี่แหละรถมันมีผมทำรถตู้นอนไว้อันนึงครับแล้วตอนนั้นตังค์จะหมดก็เลยแบบขายกินดีกว่าเว้ยปุ๊บแล้วก็มันก็มีลุงกับป้า2 คนมาขอซื้อเขาก็มาที่อู่เลยนะมาถึงมันตกลงกันไม่ได้เหลืออีกแค่ 3,000 น่ะป้าก็จะต่อผมเหลือให้ 3,000 นี้ให้ได้ผมก็จะไม่ยอม 3,000 นี่ก็งั้นป้ากลับไปเลยปุ๊บไม่ขายแล้วก็พอไม่ขายปุ๊บก็มานั่งนึกดูเอาไงดีกับมันวะนั่งนึกปุ๊บเขาบอกว่าคนได้200ถ้าเราเอารถแล้วเราขนเครื่องให้เราไปอยู่ปั่นไฟแล้วเราเล่นสัก50 คนเก็บคนละ600หรือ1,000ก็น่าจะมีคนดูเรานะแล้วก็เฮ้ยมึงพ่นสีรถเลยปุ๊บก็ให้ไอ้รุ่นน้องจับรถมาดัดแปลงพ่นรถพ่นอะไรเสร็จแล้วก็ขนแล้วก็เริ่มโครงการนี้ก็เริ่มเล่นกันมาแล้วก็ไปขอสปอนเซอร์จังหวัดแรกที่ไปแคมปิ้งสไตล์นี้พี่จำได้ไหมที่ไหนที่เขาใหญ่นี่ครับแล้วพอมันได้ที่หนึ่งมันเริ่มเห็นแล้วลุยโอ้ทีนี้ลุยเต็มแม็กเลยซึ่งไอสไตล์คอนเสิร์ตสไตล์แคมป์ซิตี้ฟูลแคมป์เนี่ยมันมาหลังจากแพ้ความอ่อนแอถูกไหมพี่รังใช่แพ้ความอ่อนแอมาก่อนแล้วผมจำไม่ได้แล้วแพ้ความอ่อนแอมาก่อนผมไปหาพี่ตอนแพ้ความอ่อนแอครบ10 ล้านวิวที่อู่พี่ครับพี่ยังตอนนั้นพี่ยัง
คำโต๊ะพี่อยู่เลย ยังทำรถคันนั้นยังไม่เสร็จเลยด้วยใช่ ผมจำได้ แต่แสดงว่ามันเหนื่อยแบบนั้นมา10 ปีเป็น10 ปีจนกระทั่งเจอพี่ริมตอนแรกพี่ริมมาเนี้ยก่อนแพ้ความอ่อนแอรู้สึกมันมีมา2 เพลงป่ะแปะอย่าร้องแปะอย่าร้องแล้วก็จงเรียกเธอว่านางพญาจงเรียกเธอว่านางพญาซึ่ง2 เพลงนี้ตอนแรกที่พี่ริมเข้ามาก็ยังไม่มานางพญาก็ไม่มาเลยแต่มาวันหลังมาตอนมาถึงนะวันนี้มาแล้วเล่นนี้คนเต้นร้องได้หมดแล้วแต่ตอนแรกกลิบ เขาเรียกว่ากลิบแต่ทำทุกทางเหมือนกันนะครับพี่หลังเพราะว่าซิลลี่ฟูลส์ตอนมาออกอีกครั้งที่มีพี่ริมตอนแรกพี่ก็ใส่หน้ากากกันทำกิมมิคใส่หน้ากากกันตอนมันใส่เล่นตอนแรกหันไปดูมันเท่จังวะมันรู้สึกมันเท่พอผมหันไปดูไอ้แป๊ะโอ้ยแป๊ะโคตรแก่เลย นึกว่าผมว่าไอ้แป๊ะสารรูปดูไม่ได้เลยแล้วก็หันดูตัวเองกูก็ไม่ได้เหมือนกันปุ๊บเลยไปชวนไอ้แป๊ะบอกแป๊ะกูว่าเราใส่หน้ากากเถอะเพื่อเราจะอยู่ยงคงกระพันแล้วก็เป็นเพื่อนมันดูมันเท่นะแล้วมันจะได้เข้ากันคาแรคเตอร์มันเปลี่ยนเลยให้มันเป็นเซตคาแรคเตอร์ทั้งวงไปซะก็สร้างภาพไปอีกแบบนึงครับสร้างซีรีส์ไปอีกแบบนึงก็คือที่จะเห็นเป็นหน้ากากอยู่พักใหญ่ๆนั่นแหละก็เดินสายนั้นมาอีกไอ้แบบนึงเป็นซิลลี่ฟูลส์ในเวอร์ชัน The Mask ใช่ก็คืออยู่ใต้หน้ากากกันหมดแล้วก็แบบผมคิดว่าถ้าเราแก่ตัวลงกว่านี้ถ้าเรายังไม่ถอดหน้ากากมันก็อยู่อย่างเงี้ยครับเราจะโซมไปเท่าไหร่ได้แต่หน้ากากมันอยู่ของมันแบบนี้มันก็จะมีความเท่ของมันแล้วก็มันใส่แล้วมันก็เท่ดีแล้วสุดท้ายทำไมถึงถอดฮะร้อน ไอ้ร้อนเนี่ยมันร้อนทุกวันอยู่แล้วไอ้ริมมันก็มาถามผมพี่เมื่อไหร่จะให้ผมถอดหน้ากากนะมึงอย่าเพิ่งรีบเมื่อถึงเวลาใส่ไปก่อนมันอยากถอดมันอยากให้คนแบบจำผมได้บ้างรู้จักหน้าตาผมหน่อยบอกมึงไม่ต้องไปเรียกร้องความดังอะไรอย่างนั้นหรอกเดี๋ยวมันมาแล้วมึงจะรับมือไม่ทันครับใส่ไว้อย่างนี้แหละเท่ๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวพี่บอกเองแล้วพี่ไปให้ถอดกันตอนไหนพี่หลังตัดสินใจถอดหน้ากากพี่ริมตอนไหนตอนคอนเสิร์ตซิลลี่ฟอร์ครับเล่นจบปุ๊บถอดทิ้งเลยแล้วก็เปิดหน้าริมวันนั้นเลยจำได้คนก็กรี๊ดประมาณนึงคนไม่ไปประมาณคนกรี๊ดเลยนะใช่มันต้องรอเวลาอย่างเงี้ยเราจะแบบไปเล่นผับอีกผับนึงเปิดหน้ากากแล้วเรียกว่าไม่มีพิธีรีตองอะไรเลยไม่ได้ไปถึงปุ๊บก็ไปบอกคนว่าวันนี้เราจะเล่นเสร็จวันนี้ใครอยากรู้จักริมบ้างจะถอดหน้ากากกันแล้วก็ปุ๊บนั่นแหละมันก็เป็นเรื่องเป็นราวไปอย่างนั้นตอนนั้นไปเจอพี่ริมยังไงพี่ริมนี่ไปเจอมายังไงไอ้ริมมันเจอครั้งแรกเลยเนี่ยมันเอาเพลงมาส่งประกวดตอนนั้นเราทำเพลงชื่อเพลงสุญญากาศแล้วก็ให้cover arrange กันใหม่ครับแล้วก็มันก็ส่งกันมาอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้ฟังไปนิดเดียวเพราะว่ามันทำไม่เข้าหูวงไอริมมันเปลี่ยนจนไม่เหลือซากเพลงเราแล้วก็เลยไม่เอามันครับแต่ว่าพอตอนที่เบนจะออกแล้วก็อะไรเงี้ยตอนไอริมคุยกันวันนั้นเนี่ยครับก็เลยนึกถึงได้ก็เลยนึกไปก็เลยทักไปว่าเฮ้ยส่งร้องมาให้พี่ฟังสักเพลงดิครับมันก็ส่งเพลงคิดถึงกลับมาร้องอัดใส่เทปส่งมาให้ฟังผมก็เลยถามแปะเฮ้ยแปะเอาไงแบบเนี้ยทุกคนก็ชอบก็เลยชวนมารู้สึกยังไงกับการที่ผมใช้คำว่าผมเคยมีโอกาสได้ไปคุยกับพี่หลังที่กาลาดพี่หลังเลยด้วยซ้ำนะแล้ววันนั้นรู้สึกว่าเป็นช่วงที่ซิลลี่ฟูลเพิ่งจะกลับมาแบบจากเพลงแพ้ความอ่อนแออีกครั้งนะตอนนั้นที่ผมไปคุยกับพี่รู้สึกช่วงโควิดมั้งใช่แล้วแพ้ความอ่อนแอมันขึ้น10 ล้านวิวมั้งแล้วที่พี่หลังบอกมันมาเว้ยที่ตอนแรกพี่บอกถ้ามันไม่มาเนี่ยกูก็จะอาจจะถอยแล้วเหมือนกันถ้าไม่มาก็เชื่อมเหล็กต่อ เพราะตอนนั้นเป็นช่างแล้วว่าแต่มันมาแล้วจนมาถึงเนี่ยมันก็มาเรื่อยๆเลยครับพี่หลังจนมาถึงซิลลี่ฟูลส์มีคอนเสิร์ตใหญ่อยู่ครั้งในฐานะของศิลปินคนหนึ่งที่ผมใช้คำว่ามุ่งมั่นลุยกับมันมาจนมันกลับมาอีกครั้งอย่างโคตรสง่างามเลยพี่ในส่วนตัวพี่รู้สึกยังไงกับ
สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้กับซิลลี่ฟูดส์มั้ง มันถ้าเป็นคำนิยามก็คนที่ไม่ยอมแพ้มันก็ต้องได้ของมันอะนึกไหมคนที่สู้มันก็ต้องได้ผลของการที่เราต่อสู้มาสักวันหนึ่งมันจะได้กลับมันจะช้าจะเร็วแค่นั้นเอง5 ปี10 ปีแต่เรารอไหวเป็น10-20 ปีเลยก็ได้รอมันเพื่อเราจะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งผมก็ใช้เวลาอย่างนั้นมาครับล้มลุกคลุกคลานมากันแบบปุ๊บแล้ววันหนึ่งพอวันเนี้ยก็ไม่คิดว่าจะได้หรอกแต่มันก็ดันได้เราแค่รอหวังว่าวันหนึ่งมันต้องได้นะแต่เราอย่าหยุดทำอย่าหยุดสู้อย่าหยุดทำอย่าหยุดอะไรทุกอย่างมันก็เลยได้ของมันก็เป็นการแลกเปลี่ยนที่ผมว่ามันเหมาะสมดีอ่ะมันก็แฟร์ดีอะไรทำให้พี่สู้กับซิลลี่ฟูดส์มาจนถึงวันเนี้ยผมรักในองค์กรผมก็คือคำว่าซิลลี่ฟูดมันก็เหมือนบริษัทที่เราก่อตั้งกันมาเราสร้างมันมาแล้วเราจะพังมันลงมามันไม่ได้อ่ะมันต้องถ้ามันจะเหลือคนเดียวมันก็ต้องช่วยกันแบบอุดรูไม่ให้ตึกมันพังลงมาให้ได้อ่ะนึกออกไหมครับว่ามันต้องเราต้องรักษามันไว้อ่ะเราสร้างมันชื่อมันขึ้นมาแล้วอ่ะมันก็เป็นแค่นั้นเองก็คือพวกเราทุกคนที่ยังอยู่ก็รักในชื่อของนี้แล้วจะคงมันไว้อะไรเงี้ยแต่วันนั้นมันเหนื่อยมากนะเท่าที่ฟังเส้นทางของพี่มันโอ้สุดๆผมเจอทุกรูปแบบแล้วเจอแบบผมไม่กลัวอะไรแล้วอ่ะเพราะว่าเราตกต่ำมาจนน่ากลัวสุดแล้วก็คิดว่ามันจะไม่มีอะไรแบบนี้แล้วแต่เราก็ยังผ่านมันมาได้แล้วก็แม้แต่คุยกับต้นบางทีอยู่ในรถนะคุยกันแบบต้นมันก็แบบเหมือนว้าวเราก็โชคดีนะเรารอดมาได้นะบอกใช่แปะเรารอดมาได้เพราะเราสู้มันมาไงเราทำมันได้เงี้ยเราไม่ยอมอะไรเงี้ยมันคนไม่ยอมมันก็ไม่แพ้พอหลังจากที่พี่ริมมาเพลงแพ้ความอ่อนแอมาพี่หลังพี่ต้นพี่ต่อพี่ริมเดินทางกันมาจนกำลังจะมีคอนเสิร์ตเนี่ยวันนี้เราถือว่าซิลลี่ฟูดส์มันกลับมาอีกครั้งหรือยังครับในมุมของพี่หลังนะกลับมาบ้างแล้วแต่ยังในความของผมคิดว่ามันยังไม่สำเร็จมันยังมาได้อีกมันยังไปได้อีกไกลยังไปได้อีกแบบเพราะว่าหนึ่งอย่างเรายังไม่หยุดทำเพลงเรายังคิดอยู่บางทีเราอาจจะมีเพลงฮิตออกมาอีกก็ได้ครับเพราะว่าเรายังไม่หยุดทำอะไรเงี้ยเพราะล่าสุดก็เพิ่งปล่อยเพลงมาเดือนที่แล้วนี่ใช่ไหมชื่อเพลงอะไรนะไม่เคยไกลพอไม่เคยไกลพอเพลงนี้พี่เบียร์เป็นคนแต่งเนื้อผมทำดนตรีไปแล้วก็ให้ริมลองเขียนลองอะไรเงี้ยแต่ว่าไปเจอเบียร์โจทย์เบียร์ถูกกับผมกว่าก็คือเพลงนี้ผมทำมาเพื่อขับรถเลยเวลาเราขับรถไปแล้วเราฟิลนั่งอะไรเงี้ยแล้วเบียร์ก็มาเหมือนกับมาเลยไม่เคยไกลพอไปไหนก็คือมันไม่เคยไกลพอเข้ากันเลยก็เลยบอกเขียนให้หน่อยก็เลยกลายมาเป็นเพลงใหม่เพิ่งออกมาประมาณสักเดือนนึงได้มั้งฮะลองไปฟังดูรู้สึกจะ 2-3 ล้านวิวแล้วเหมือนกันเพลงดีอีกหนึ่งเพลงเลยแหละของซิลลี่ฟูดส์แต่ก็ยังกลิบอยู่นะในความรู้สึกผมมันกลิบอยู่มันก็ยังไม่ให้มันทำงานของมันไปแต่มันก็มาเรื่อยๆอยู่นะพี่ครับวันนี้พี่หลังรู้สึกว่ามันจะไปได้อีกสำหรับซิลลี่ฟูดส์ได้อีกเราเคยรู้สึกไหมว่าแล้วอย่างนี้ซิลลี่ฟูดส์จะเกษียณเมื่อไหร่ก็คือเราไปเรื่อยๆจนกว่าใครจะล้มหายตายจากไปหรือว่าเฮ้ยดีดไม่ไหวแล้วจะออกหรือจะอะไรเงี้ยปุ๊บก็ค่อยๆว่ากันพี่หลังเคยเล่าให้ผมฟังตอนนั้นที่แคมป์ว่านิ้วพี่หลังตอนนี้มันก็ดีดได้ไหมฮะไม่ครบทุกนิ้วปะไม่ผมเล่นได้แค่2 นิ้วนี้แล้วมันดีขึ้นไหมฮะตอนนี้ไม่ดีมันเป็นเรื่องของสมองสั่งงานมันไม่ใช่นิ้วล็อกถ้านิ้วล็อกเนี่ยผ่าตัดแป๊บเดียวหายเลยอันนี้เป็นเรื่องของระบบสมองสั่งแล้วก็มันไม่ตอบสนองซึ่งหมายถึงว่ามือซ้ายพี่ขยับได้แค่2 นิ้วใช่ไม่นิ้วทำงานปกติเนี่ยหยิบแก้วอะไรเงี้ยได้หมดแต่เวลาอยู่บนคอเบสเมื่อไหร่ปุ๊บเขาเรียก focal dystonia มันคือโรคอย่างหนึ่งเขาเรียกเหมือนโรคสมมติว่าพวกที่เห็นแบบพอจับปากกาปุ๊บมือหงิกงี้พี่เคยเห็นไหมเหมือนกันพอผมอยู่ในเบสก็จะเหมือนกันพอไปจับเบสปุ๊บเป็นละซึ่งในขณะที่พี่ใช้ชีวิตปกติไม่เป็นสมมติหมอบอกว่าคุณหลังดันนิ้วสู้ดิเราก็ดันก็ปกติก็ไม่มีอะไรเนี่ยก็ปกติอย่างศิริราชผมเป็นเหมือนอาจารย์ใหญ่เลยนะอาจารย์ใหญ่เขาเรียกตายไปแล้วเนาะ
ผมเอาเบสไปเล่นให้เขาดูอ่ะมันเป็นเคสสตัดดี้เป็น ก็จะมีหมอยืนเต็มเลยเราก็ดีดให้ฟังเนี่ยนิ้วมันอย่างนี้เขามาดูมันเกิดอะไรขึ้นก็ลองฉีดโบท็อกซ์ฉีดอะไรทำหมดอ่ะก็ไม่ได้แต่ในขณะที่ทำอย่างอื่นไม่เป็นแปลกมันเป็นมากี่ปีแล้วครับพี่รันมี15 ปีขึ้นแต่ว่าผมคิดว่ามันเกิดจากหนึ่งมันหลายมันมีเหตุหลายอย่างหนึ่งการดื่มด้วยครับสองผมคิดว่าวันที่ผมเป็นเนี่ยมันเกิดจากการที่ฝึกหนักเกินไปเราเหมือนกับพอเราวิทยายุทธเยอะๆเนาะฝึกจนนิ้วมันแบบเฮ้ยกูไม่จำแล้วกูไม่เอาแล้วมันเออร์เลอร์ปุ๊บแล้วมันเออร์เลอร์เลยเหมือนพลังแตกซ่านอ่ะแล้วมันก็เหมือนธาตุไฟมันแตกซ่านตื่นมาอีกวันเล่นไม่ได้เลยแล้วมันฉับพลันอย่างนั้นเลยเหรอฮะฉับพลันเลยแล้วทุกวันนี้พี่ก็เล่นเบสด้วย2 นิ้วมา10 กว่าปีแล้วใช่พอตอนที่มันเป็นอ่ะผมก็ไปหาไปบอกไอ้ต้นว่าเฮ้ยสงสัยต้องหามือเบสใหม่ป่ะกูเล่นไม่ได้แล้วแบบอะไรเงี้ยแฟนบอกเหลือ2 นิ้วมึงลองเล่นดูดิลองฝึกดูอะไรเงี้ยพี่ต้นบอกนี่แหละคำว่าเพื่อนเราไม่เคยสงสารอะไรกันเลยนะ พี่ต้นบอกให้ลองฝึก2 นิ้วใช่ก็ลองเล่นดูมันบอกถ้ามึงเหลือนิ้วเดียวมึงเล่นได้กูก็เอาอยู่ดีแหละก็เลยแบบก็แบบแล้วใช้เวลาผมถามพี่หลังนิดนึงครับใช้เวลานานไหมครับกว่าจะปรับตัวกับเบส2 นิ้วก็นานแล้วเราอายด้วยเวลาผมเล่นอ่ะคนเราเหมือนเราเด็กเขาก็อยากดูเราเนาะเวลาเขามายืนจ้องอ่ะจากที่เราเคยอย่างเงี้ยครับมานิ้วเนี่ยทีนี้มาเล่นอย่างเงี้ยพี่ดูดินิ้วน่าเกลียดไม่เมื่อกี้ทำมือก็อย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยก็ไม่แต่พออยู่บนคอเบสมันไม่ใช่อย่างนี้มันจะไม่มีแรงเลยมันจะเปี้ยไปเลยอ่ะก็จะเหลืออย่างนี้ใช่แล้วมันมีผลต่อเพลงของ Silly Fools ไหมครับมันก็มีเล่นยากขึ้นแต่ว่ามันดีตรงที่ว่าเราทำเพลงเองเล่นเองเราเลยดีไซน์มันได้ให้มันเหมาะสำหรับเราแต่ถ้าแบบผมเล่นกลางคืนเนี่ยตายเลยถ้าเล่นแบบเพลงชาวบ้านอยู่มันต้องใช้นิ้วครบหมดเนี่ยซึ่งนะตอนนี้ก็คือยอมรับไปแล้วว่ามันน่าจะต้องเป็นอย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้ไม่หายถ้าหายมันต้องเสี่ยงผ่าตัดสมองโอ้โหขอให้หายนะพี่ครับขอให้หายขอให้มันหายฉับพลันเหมือนกันหลังคอนเสิร์ตนี้ปั๊บเห็นคนใน Impact ตั้งวันต่อมาปึ้มสาธุ สุดท้ายแล้ว Silly Fools เนี่ยถ้าเกิด30 ปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่าคนที่ตามมาตั้งแต่แรกทันก็จะเห็นการเดินทางน้องๆที่อาจจะเล่นดนตรีหรือฟังเพลงในยุคนี้ก็จะทัน Silly Fools ในอีกแบบหนึ่งในเพลงฮิตและย้อนกลับไปฟังเพลงเก่าๆสุดท้ายพอวันนี้มันกลับมาคอนเสิร์ตใหญ่กำลังจะมีแล้วครับพี่หลังครับผมยินดีกับความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งของ Silly Fools มากๆแต่ว่าถามในมุมของพี่หลังได้ไหมครับว่าไอสิ่งที่เรากำลังเดินทางทั้งสุขทั้งสำเร็จทั้งทุกข์ทั้งตรมมันมากับ Silly Fools มาตลอด30 ปีเนี่ยเหตุผลที่ทำให้พี่หลังยังอยู่กับคำว่า Silly Fools จริงๆแล้วมันคืออะไรอ่ะพี่มันต้องรักษามันไว้อ่ะมันคือความรักอ่ะแล้วก็มันผมว่ามันรวมหลายอย่างนะทั้งการไม่ยอมแพ้ด้วยการที่จะคงมันไว้ให้ได้ให้มันไม่ชื่อมันไม่ตายไปให้มันยังคงอยู่ให้คนยังรู้จักจะรู้จักมันในฐานะไหนก็ได้แบบว่าแย่แล้วดีแล้วก็ให้ทุกคนยังได้รู้ว่ามันดีมันเลวมันขึ้นมันลงก็เราก็ยังอยู่ไม่ใช่ว่าตายหายไปแล้วก็ไม่มีใครจดจำแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่เราต้องฝ่าฟันแล้วก็สู้มานี่แหละรักษามันไว้ตอนนี้ไม่ต้องบอกให้ใครไปจองอะไรแล้วครับเพราะว่าบัตรคอนเสิร์ต30 ปี Silly Fools Sold Out ขายหมดไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอยากให้พี่หลังบอกอะไรกับคนที่มีบัตรในมือหน่อยที่กำลังจะไปเตรียมตัวไปเจอกันวันที่13บอกอะไรเขาล่วงหน้านิดนึงพี่ก็เหมือนกันเลยเนาะมันเป็นคอนเสิร์ตครั้งที่3แล้วก็เป็น30 ปีด้วยแล้วก็
มันคงไม่มีโอกาสเกิดขึ้นบ่อยๆคนที่ได้ไปแล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีด้วยก็แล้วก็เป็นชะตาฟ้าลิขิตกันมาให้เรามาเจอกันระหว่างคนเล่นกับคนดู แล้วก็ส่วนคนที่ไม่ได้ก็รอไป ไว้มีโอกาสหน้าค่อยกดบัตรให้ทันแล้วกัน แล้วก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเรายังไม่ตายแล้วมันไม่ใช่คอนเสิร์ตสุดท้ายด้วยเรายังกลับมาเล่นให้ฟังอีกครับผม เดี๋ยวมีโอกาสเชิญมาอีกครับพี่หลังขอบคุณครับ นะครับคุณครับ ขอบคุณครับ